น้องเพลง สวัสดีครับวันนี้พ่อจิจะพามานี่ทำแบบนี้นะคะบอกเลยว่าพ่อจิชอบมากเลยวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับตรงกับวันที่ผมลงคลิปมาตัวไอค่ะตอนนี้ผมว่า หมด ผมว่าหมด